بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين باعث الأنبياء والمرسلين منزل القرآن الحكيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المكرمين أما بعد أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمونพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆความโปรดปรานทั้งหลายที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราท่านซึ่งความโปรดปรานทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีไว้ก็เพื่อที่จะสร้างสำนึกให้กับเราท่านทั้งหลายว่าเราเกิดมาในดุนยานี้ในฐานะบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราใช้ประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นนิอ์มะห์ความโปรดปรานของพระองค์ก็เพื่อจะทำให้สถานะแห่งความเป็นบ่าวนั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเรามาก็เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งถูกสร้างทั้งหลายของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมบูรณ์แบบขึ้นเพื่อจะให้มนุษย์นั้นได้มีโอกาสในเรื่องของการสรรสร้างสิ่งต่างๆนานาเพื่อจะทำให้สิ่งถูกสร้างของพระองค์นั้นได้รับทราบโดยทั่วกันว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออิลาห์คือพระเจ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือรอบคือพระผู้อวยบานอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือรอซิกพระผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่ามนุษย์ในฐานะบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาจะได้แสดงตนให้เหมาะสมเช่นไรนั่นเองดังนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาให้เราได้รับฮิดายะห์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะมุสลิมคนหนึ่งจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่เราก็ต้องใช้ความเป็นมุสลิมของเรานั้นให้มีคุณค่าต่อตัวเรามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในขณะเดียวกันเพื่อเป็นการสนองต่อพระเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือเราต้องวางตนให้อยู่ในฐานะมุสลิมที่ดีถามว่าเมื่อวางตนให้อยู่ในฐานะมุสลิมที่ดีจะเกิดอะไรขึ้นอันที่หนึ่งก็คือซาอาดะห์ความสมบูรณ์พูนสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์จะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนเพราะอินนาดีนอินดัลลอฮิอิสลามนะครับศาสนาหรือแนวทางของการดำเนินชีวิตนั้นมีอิสลามเท่านั้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดในขณะเดียวกันเมื่อเราได้รับซาอาดะห์เมื่อเราได้รับความผาสุกสิ่งหนึ่งเราก็จะกลายเป็นอุสวาอย่างหนึ่งจะเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งสำหรับผู้คนทั้งหลายว่าอิสลามที่เราบอกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนั้นเป็นเช่นนี้และเมื่อนำอิสลามมาใช้ก็จะประสบความสำเร็จเช่นนี้ซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าเราอาจจะไม่ใช่อยู่ในฐานะของผู้รู้อาเลมอุลามะในการชี้นำสังคมแต่การวางตนให้กลายเป็นมุสลิมที่ดีนั้นจะเป็นตัวชี้นำจะเป็นตัวนำทางจะเป็นตัวแนะนำให้กับบุคคลอื่นได้ดีที่สุดนั่นเองดังนั้นพี่น้องทุกท่านคำพูดกับการปฏิบัตินั้นการปฏิบัติสำคัญกว่าคำพูดยิ่งพูดมากเท่าไหร่ไม่ปฏิบัติก็จะเกิดปัญหากับตัวเองพูดน้อยๆปฏิบัติให้มากก็จะเกิดผลอย่างมหาศาลดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องและเชิญชวนพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เราสมควรได้ทำความเข้าใจกันอย่างยาวๆก็คือสถานะของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมเมื่อเราได้เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือเราจะได้อิบเราะห์ก็คือได้อุทาหรณ์ได้คำสอนที่จะต้องมาปรับใช้พี่น้องคิดอย่างนี้เลยนะครับในเมื่ออิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดคำว่าอิสลามเลยนะครับอิสลามซึ่งคำว่าสมบูรณ์แบบนั้นหมายถึงเป็นตัวในการทำให้ความสมบูรณ์ของศาลตั้งแต่อดีตหมายถึงคำสอนตั้งแต่อดีตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับบรรดานบีต่างๆมาสมบูรณ์ด้วยกับคำว่าอิสลามมาสมบูรณ์ด้วยกับระบบถึงอิสลามและถูกวะฮีและถูกดลวะยูมายังนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคืออิสลามตัวนั้นเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าบุคคลใดก็ตามใช้แนวทางคำสอนสมบูรณ์แบบของอิสลามอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็มันจะไม่ขัดแย้งกับแนวทางคำสอนของอดีตกาลเลยสังเกตไหมครับไม่ว่าจะคำสอนที่ปรากฏอยู่ในอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ที่ถูกปิดเบือนมาแล้วหรือจะเรียกได้ว่าพอจะหลงเหลืออยู่บ้างสังเกตไหมครับว่า ไม่มีโอกาสในการที่จะขัด
มันคืออิสลามคือตัวเสริมให้สมบูรณ์แบบถ้าใครก็ตามที่เป็นนักวิชาการได้ค้นคว้าในส่วนตัวนี้เราลองแม้กระทั่งแนวความคิดของพุทธก็ตามแม้กระทั่งแนวความคิดของศาสนาของพี่น้องของเราในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันถ้าเราได้ศึกษาเข้าไปลึกๆเอาที่มันอยู่ในแนวคิดที่เป็นพุทธะจริงๆเนี่ยเราจะได้คำตอบมากมายว่าน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นคำสอนอิสลามคือความสมบูรณ์แบบในแง่นี้นั่นเองแต่นี้พอความสมบูรณ์แบบในแง่นี้เราจะทำยังไงในขณะที่เวลาคนเข้าดูเนี่ยเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสในการจะได้สัมผัสกับคำสอนที่แท้จริงก็มีโอกาสสัมผัสกับพฤติกรรมการกระทำการแสดงออกนั่นเองและส่วนใหญ่มุสลิมนะครับมุสลิมก็มีจำนวนไม่ใช่น้อยและไอ้มิใช่น้อยที่มันมากตัวนี้มันก็มีอีกกลุ่มคนมากมายซึ่งแม้กระทั่งเราเป็นมุสลิมด้วยกันเรายังสงสารแม้กระทั่งเราเป็นมุสลิมด้วยกันเรายังมีความรู้สึกว่าอย่างนี้เหรอที่เรียกว่าเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราท่านทั้งหลายก็คือต้องฉายภาพรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบให้ได้ในทุกประเด็นเท่าที่สามารถจะทำได้โอกาสหนึ่งที่เรากำลังจะบ่งบอกเพื่อจะเรียนให้กับพี่น้องที่รักทุกท่านนั้นให้มีความรู้สึกเขาเรียกอะไรนะครับมีความรู้สึกหวงแหนมีความรู้สึกชื่นชมมีความรู้สึกยินดีในศาสนาของตนเองว่าด้วยพฤติกรรมของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ผู้สมบูรณ์แบบพฤติกรรมของมนุษย์ผู้สมบูรณ์แบบนั้นไม่ว่าจะแสดงออกกับบุคคลใดก็ตามก็คืออุสวะก็คือแบบฉบับหรือแบบแผนหนึ่งในนั้นก็คือท่ามกลางการกดขี่ท่ามกลางการบีบคั้นท่ามกลางการทำทุกสิ่งทุกอย่างมิต้องการที่จะให้อิสลามคงอยู่ถามว่านบีตอบสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้นอย่างไรบ้างนบีได้ทำการอธิบายด้วยท่วงทำนองท่วงทีลักษณะท่าทีอย่างไรบ้างนั่นคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมยกอายะห์กุรอานยาวๆนะครับก็คือซูเราะห์ฟุสซิลัตนะครับซูเราะห์ฟุสซิลัตในส่วนมี 4-5 มุมด้วยกันนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญที่อยากจะอธิบายก็คือว่าพฤติกรรมของชนในอดีตที่เราเรียกว่าเป็นมุชริกเป็นผู้ตั้งภาคีนั้นเนี่ยที่กระทำต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจมันสร้างความเจ็บปวดให้กับวิญญาณจิตวิญญาณของนบีจิตใจของนบีและพร้อมกับสิ่งที่ตามมาสุดท้ายก็คือการจะเอาชีวิตจนกระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องฮิจเราะห์เพราะนั้นแสดงว่าเป็นเรื่องที่เป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องที่เอาจริงเอาจังถามว่าเมื่อเราเรียนรู้ในส่วนตัวนั้นสิ่งหนึ่งที่จะบอกเราอยู่ตลอดเวลาก็คือว่ากลุ่มบุคคลลักษณะทำนองนี้แหละมันก็คงมีอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์คำว่าคงมีอยู่นั้นเราพิสูจน์ได้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับในหน้าประวัติศาสตร์เมื่อเป็นเช่นนี้ถามว่าเวลาเราจะบอกกับคนอื่นอิสลามเราก็ต้องตอบเหมือนกับที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำในการแสดงออกในการบอกให้เขารู้ว่าถ้ามาตัวนี้จะตอบยังไงประเด็นหลักสำคัญที่สุดในซูเราะห์ฟุสซิลัตที่ผมได้ยกไปบางองค์การนะครับซูเราะห์ฟุสซิลัตนั้นต้องการจะบ่งบอกว่าประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ประเด็นหลักอยู่ตรงที่เรียกได้ว่าคนพวกนี้นั้นพยายามที่จะปฏิเสธกุรอานทั้งที่รู้ว่ากุรอานนั้นมิใช่คำพูดของมนุษย์เป็นเรื่องที่แปลกนะครับและบังเอิญเหลือเกินคำว่าบังเอิญเหมือนจะบังเอิญสำหรับเรานะครับแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บังเอิญนะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงองค์การกุรอานลงพระดำรัสของพระองค์เป็นภาษาอาหรับเป็นภาษากุรอานเป็นภาษาอาหรับถามว่าทำไมต้องลงเป็นภาษาอาหรับเพราะในยุคสมัยนั้นสวยงามที่สุดหรือแม้จนกระทั่งปัจจุบันก็สวยงามที่สุดใครก็ตามที่ได้ทำการสอนหรือได้ทำการเรียนภาษาอาหรับถ้าเข้ายิ่งเข้าลึกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นั้นเวลาเรายกตัวอย่างของความสวยงามทางภาษาแล้วเราอ้างอายะห์กุรอานนั้นจะรู้ทันทีว่ามันสวยงามมากอดีตนั้นเป็นอดีตเป็นกลุ่มคนที่ในยุคสมัยเราอาจจะเป็นร.2 ร.3 มึงใช่ไหมครับที่แต่งบทกลการเล่นสักวาการต่อกรการพูดกันเป็นภาษากวียุคสมัยนั้นก็เช่นเดียวกันคนที่เป็นปราชญ์คนที่มีความรู้ความเข้าใจนั้นเขาจะรับรู้ในประเด็นต่างๆนานาเหล่านี้ดีว่าใครก็ตามที่เสกสรรคำพูดได้ดีที่สุดนั้นหมายถึงเหนือกว่าคนอื่นอย่างไรก็ตามมันก็ยังวนเวียนอยู่เป็นคำพูดของมนุษย์ถูกไหมครับอัลกุรอานอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทรงลงประทานกุรอานมาเพื่อจะปิดปากและจบว่าถ้าอย่างเนี้ยโอเคไหม
ในเมื่อคุณบอกว่าใครก็ตามมีความสามารถในการต่อกลต่อคำพูดเป็นบทกลอนในส่วนตัวเนี้ยคนคนนั้นเป็นนักปราชญ์แล้วแหละคนคนนั้นมีความรู้ความสามารถแล้วแหละและถ้าเหนือกว่านั้นน่ะพวกคุณก็รู้ว่าถ้ามันเหนือกว่านั้นคุณจะทำไงคำตอบสิ่งหนึ่งที่แสดงออกอย่างชัดเจนก็คือรู้ว่าไม่ใช่กาลามุนนัสรู้ว่าไม่ใช่คำพูดของมนุษย์นี่อันที่หนึ่งรู้ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับประวัติศาสตร์เรายกไปบางส่วนใช่ไหมครับว่ามีอบูญะฮัลเป็นหัวหน้าตามด้วยวาลิดบินมุกีเราะห์และอีก 2-3 ท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักปราชญ์ในยุคนั้นมาหานบีนะครับแล้วก็ได้รับการไหว้วานนะครับว่าไปเช็คดูซินะครับว่ามุฮัมมัดเอาอะไรมาใช่ไหมที่ไม่ใช่คำพูดของมนุษย์ก็ตั้งสมมติฐานไว้3ส่วนใช่ไหมครับสมมติฐานส่วนที่1ก็คือมุฮัมมัดคิดเองนะครับเกิดจากการคิดเพี้ยนก็แล้วกันเอาประมาณนั้นนะอุสบิลละมุฮัมมัดคิดเองส่วนที่2มุฮัมมัดเก่งทางด้านเป็นนักปาฐกนักปาฐกถาหาคำพูดดีๆและส่วนที่3ยินเล่นงานนะครับก็ตั้งสมมติฐานไว้นี้ก่อนว่าไม่ใช่มนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับพอมาหาสิ่งที่ได้คำตอบอย่างชัดเจนที่สุดและทำให้วาลิดบินมุกีเราะห์นั้นไม่ยอมกลับไปพบกับพวกมุชริกเลยพวกกุเรชเลยเพราะอะไรเพราะรู้ตัวเองเป็นปราชญ์รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คำพูดของมนุษย์ชัดเจนนะครับนี่ไม่ใช่คำพูดของมนุษย์เมื่ออยู่ในยุคสมัยที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดของการใช้ภาษาอาหรับแล้วเนี่ยนะครับแยกแยะอย่างที่เห็นเด่นชัดเลยเนี่ยเมื่อกลับไปแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ยอมแพ้ในตอนแรกๆนั้นพอมาหานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีนะครับซึ่งเป็นต้นของทุกอายะห์ก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับวะลิดตอบคิดว่าแน่แล้วตอบเจ็บมากนะครับแน่แล้วเนี่ยที่แถวบ้านเราเนี่ยก็มีคนชื่อรอห์มานซึ่งตามหลักภาษามันเป็นไปไม่ได้เพราะบิสมิลลาฮิและตามด้วยอัลลอฮ์มานิรเราะฮีมเนี่ยคุณจะบอกเป็นชื่อหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นซิฟามันเป็นคุณลักษณะแล้วคุณมาบอกว่าที่นบีไม่เป็นไรนบีก็องค์การต่อถ้าแน่ใช่ไหมเป็นอย่างนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงองค์การต่อว่าฮามีมทีนี้พอฮามีมเนี่ยจบเกมคืออะไรจบเกมก็คือในทางของบาลาฆะห์ในทางของหลักภาษาแล้วเนี่ยถ้าคุณสามารถรวบรวมนะครับเหมือนกับพูดเป็นรหัสยะหรือพูดเป็นโค้ดได้ถ้าคุณสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยแสดงว่าคุณเหนือกว่าฮามีเป็นโค้ดอย่างหนึ่งแต่มีความหมายและความหมายที่สมบูรณ์แบบที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่ทรงรู้และทราบดีแต่สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการพอจะดึงมาก็มีทัศนะที่เยอะแต่เป็นทัศนะที่ในท้ายที่สุดแล้วก็นักปราชญ์ให้คำจำกัดความว่าถ้าใช้เขาเรียกฮูรุฟมุกอตะอาตัวเนี้ยที่อาลิฟลามมีมอาลิฟลามรอฮามีมประเภทพวกกาฟฮายาอินซอดประเภทพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นโค้ดแต่ที่พอเป็นโค้ดเนี่ยเวลาคนที่เขารู้ภาษาเขารู้ได้ทันทีเลยว่าไม่ใช่แล้วคุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางแล้วองค์การนั้นกว่าก็กล่าวต่อไปเรื่อยๆพอหลังจากได้ยินองค์การนี้สำหรับวาลิดบินมุกีเราะห์แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้คำตอบก็คือแทบจะบ้าต้องใช้ภาษาคือแทบจะบ้าไม่พบกับผู้คนเพราะรู้ว่าไม่ใช่แน่แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ยาจุฮาดูในกว่าใช้คำว่าแข็งขืนก็คือโกหกตัวเองว่ายังไงต้องไม่ใช่ยังไงก็ต้องไม่ใช่ก็ไปพบแล้วก็บอกว่ายังไงก็น่าจะเป็นเพราะว่ามุฮัมมัดเพี้ยนไปแหละแต่ความรู้สึกข้างในเนี่ยตัวเองก็รู้ได้ทันทีและบอกทันทีว่าไม่ใช่คำพูดของมนุษย์เมื่อไม่ใช่คำพูดของมนุษย์เนี่ยในอาหรับสมัยก่อนก็รู้ถ้าไม่ใช่มนุษย์ก็ต้องเป็นพระเจ้าถูกไหมครับมันไม่มีตรงกลางมนุษย์ก็เป็นมัคลุกพระเจ้าก็คือผู้สร้างมนุษย์ก็คือคอลิกแล้วอย่าลืมนะครับในหมู่คนปฏิเสธที่เป็นมุชริกเนี่ยเขาไม่มีใครที่จะรับรู้ว่ามนุษย์ถูกสร้างมาด้วยตัวของมันเองเขารู้โดยทันทีและอัตโนมัติว่ามีพระเจ้าเพียงแต่ว่าใช้พระเจ้าตามความรู้สึกของตนเองเนี่ยไปกำกับด้วยเท่านั้นเองอยากจะเป็นพระเจ้าประเภทนี้ก็บอกให้พระเจ้าประเภทนี้มีแต่ในขณะเดียวกันก็มีรอบสูงสุดนั่นหมายถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทัศนะนี้อิสลามเราไม่ยอมรับไงอิสลามบอกว่าหนึ่งก็คือหนึ่งเดียวไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการชีริกโดยเด็ดขาดนั่นคือความต่างไม่ใช่หมายถึงเขาเชื่อว่ามีคนอื่นสร้างมนุษย์นะครับไม่มีก็คืออัลเลาะห์นั่นแหละพระเจ้านั่นแหละเป็นผู้สร้างมนุษย์
แต่คำตอบก็คืออยากจะแบ่งบ้างนะอยากจะแบ่งอำนาจในส่วนตัวนี้มาเพื่อจะให้เป็นเทพเจ้าประจำถิ่นเทพเจ้าประจำตระกูลเทพเจ้าของตัวเองเทพเจ้าประจำการค้านู่นเนี่ยนี่คือลักษณะที่มันเกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันก็คงไม่พ้นสักเท่าไหร่นะครับโอเคมาดูองค์การนี้ต่อส่วนที่สองนะครับขององค์การนี้ก็พูดตันซีลุมินัลรอห์มานิรรอฮีมอัลกุรอานเนี่ยนะครับถูกประทานมาจากพระองค์ผู้ทรงเมตตาพระองค์ผู้ทรงกรุณาชัดเจนมากนะครับคิตาบุลฟุสซิลัตอายาตุฮุกุรอานันอาเราะบียะลิกออมียะละมูนนี่ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงตอนที่พูดถึงว่านบีเจออะไรบ้างทำอะไรบ้างเป็นคัมภีร์เล่มหนึ่งที่องค์การทั้งหลายนั้นถูกแยกแยะไว้อย่างชัดเจนคำว่าฟุสซิลัตแยกแยะไว้อย่างชัดเจนเนี่ยตรงนี้คือจุดเด่นของอิสลามจุดเด่นของอัลกุรอานอธิบายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องขาดต้องจบแยกแยะอย่างเห็นเด่นชัดเพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนนำเสนอคนที่นำเสนอนั้นได้เรียนรู้อัลกุรอานมากน้อยขนาดไหนพอพูดถึงประเด็นตัวนี้เนี่ยกุรอานอันอาเราะบียันต่อนะครับเป็นกุรอานที่เป็นภาษาอาหรับก่อนเรียกเอานี้ยะอัลมุนสำหรับกลุ่มชนที่รู้คำตอบของเราก็คือว่าเราเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่เป็นมุสลิมต้องพยายามไปถึงอัลกุรอานให้ได้ต้องพยายามเข้าใจอัลกุรอานให้ได้จะเข้าใจอัลกุรอานในระดับไหนก็ต้องพยายามทำความเข้าใจเพราะลำพังนะครับพี่น้องที่เราทุกท่านลำพังในการที่เราเพียงรับฟังจากคนที่พูดมันก็คงไม่ได้สร้างอะไรมากมายมากกว่าเรียนรู้ด้วยตนเองเมื่อเราเรียนรู้ด้วยตนเองเราอ่านเราทำความเข้าใจกับมันสิ่งหนึ่งที่จะได้อย่างชัดเจนที่สุดการอ่านอัลกุรอานเป็นอิบาดะห์ถูกไหมครับเราอ่านหนึ่งองค์การอันนี้สององค์การแล้วบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหนึ่งองค์การฮามีมสองตันซีลุมมินัลรอห์มานิรเราะฮีมองค์การเป็นอิบาดะห์แต่ส่วนที่จะได้นอกเหนือจากส่วนตัวนั้นถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้ซึ่งจะต้องพยายามทำให้เรียนรู้ให้ได้เราไม่มีความสามารถในด้านการแปลก็ตามเรามีความสามารถในการอ่านและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาแปลมาถามว่าเราตั้งโจทย์ว่าถ้าคุณอยากจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของคุณในการเรียนรู้และจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นในดุนยานั้นดีขึ้นคุณอ่านคุณเรียนรู้ศิลปะวิทยาการอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอาชีพของเราคุณต้องเรียนรู้อยู่แล้วคุณต้องอ่านให้ได้แต่สิ่งที่มันจะดีที่สุดสำหรับเราทั้งดุนยาอาคิเราะห์คงจะต้องไม่ลืมก็คือการอ่านกุรอานเพราะยิ่งเมื่อได้ทำความเข้าใจอัลกุรอานมากขึ้นเท่าไหร่องค์การนี้ใช้คำว่าลิกอมียะอัลมูนต้องเรียนรู้สำหรับกลุ่มชนที่เรียนรู้กลุ่มชนที่ใช้ปัญญากลุ่มชนที่เรียนรู้เท่านั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านเรามีหน้าที่ในส่วนตัวนี้เรามีหน้าที่ได้เรียนรู้อัลกุรอานถ้าเราอ่านอัลกุรอานไม่ได้ก็ควรจะอ่านให้ได้นะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดพี่น้องจำไว้นะครับในท้ายๆองค์การเนี่ยมันจะมีบอกอีกนะครับในสุเราะห์เนี่ยในการอ่านองค์การอัลกุรอานทั้งหมดพี่น้องมันคือตัวช่วยในหลุมฝังศพเวลาเราพูดเราต้องพูดตัวช่วยเยอะๆพี่น้องเราท่านทั้งหลายอาจจะพอๆกันก็คือถ้าเรายิ่งหาตัวช่วยน้อยมากเท่าไหร่สิ่งที่เราจะไปเผชิญในหลุมฝังศพมันจะยากขึ้นเรื่อยๆต้องหาตัวช่วยลักษณะคำพูดที่มันออกมาหรือไม่ว่าลิ้นไม่ว่าปากโพรงด้านในที่ทั้งหมดที่มันสั่นออกมาเป็นคำพูดแล้วกล่าวว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮามีมตันซีลุมมินัลรอห์มานิรเราะฮีมทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นตัวช่วยเราในอัลลอฮฺตะอาลาสักอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านเราทำความเข้าใจชัดเจนที่สุดเราก็จะเป็นกลุ่มชนที่รู้ขึ้นเป็นกลุ่มชนที่มีความรู้มากยิ่งขึ้นต่อมาบาชีรอนวานาลีรออัลกุรอานเป็นทั้งบาชีรและนาซีรมนุษย์จะมีสองสภาวะมนุษย์ต้องใช้สองสภาวะที่หนึ่งมนุษย์ชอบจะบอกในเรื่องที่ดีๆบอกมาอะไรทำแล้วมันได้เท่าไหร่มันจะได้สวรรค์นั้นมีอะไรบ้างมนุษย์ชอบในส่วนตัวนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติมันคือความชอบแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงทราบแต่เท่าว่าเราจะลืมสถานะของอัลกุรอานและสถานะของนบีมีอีกอย่างคือนาซีรก็คือเตือนด้วยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำบาชีรเตือนว่าถ้าคุณทำแจ้งข่าวดีว่าถ้าคุณทำคุณจะต้องได้อย่างนั้นคุณจะต้องได้อย่างนี้เขาเรียกบาชีรนาซีรหมายถึงถ้าคุณไม่ทำคุณต้องเจออย่างนั้นคุณต้องเจออย่างนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนตัวนี้สำคัญที่สุดที่เราทั้งหลายต้องไปด้วยกันทั้งคู่ถ
ถ้าบาชีรได้นารีรได้ทั้งคู่นั้นต้องไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นองค์การในส่วนตัวนี้นั้นยืนยันในหลักการว่าพี่น้องทุกท่านเวลาเราฟังสิ่งที่ดีๆนะครับก็จะได้นู่นได้นี่ทำนู่นได้ในขณะนี้ก็ระวังด้วยแล้วถ้าพี่น้องไม่ทำก็เขาจะใช้คำว่านารีก็คือเตือนให้รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างชีวิตเราถ้ามันได้ทั้งคู่มันโอเคนะครับอะไรทำดีก็บอกดีอะไรทำไม่ดีก็บอกเตือนให้ระวังนะว่ามันไม่ดีนะทั้งสองอย่างเดินไปได้มันจะไม่มีความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นที่เป็นความรู้สึกซึ่งอาจจะริงโรดสำหรับเราท่านทั้งหลายอาจจะริงโรดเรามีความรู้สึกอยู่กับสิ่งดีๆเราก็จะริงโรดในขณะเดียวกันแล้วก็ลืมไปว่าหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติเราไม่ได้ทำอันนี้เขาเรียกบาชีรอนนารีฟาอัลลอฮฺอักซารุฮุมฟะฮุมลายัสมาอูนสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะครับหลังจากที่ท่านกว่าได้ทำหน้าที่นี้อันนี้ใช้คำว่าฟาอัลลอฮฺอักซารุฮุมแต่ส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นเบิร์นหน้าหนีไม่สนใจเพิกเฉยไม่ใยดีฟาฮุมลายัสมาอูนไม่สนใจที่จะฟังเริ่มแล้วเริ่มที่จะบอกต่อไปว่าจะรู้และพฤติกรรมของคนในอดีตคืออะไรคือไม่ฟังฟาฮุมลายัสมาอูนไม่ฟังสักอย่างก่อนวะกอลูกุลูบุนาฟีอาคินนะติมิมมาตะดูนาอิลัยฮิวะฟีอาซานินาวะกรุนวะมินบัยนินาวะบัยนิกะฮิญาบุนฟะมัลอินนาอามิลุนตรงนี้แหละมีประเด็นที่จะอธิบายประเด็นที่หนึ่งบอกก่อนเลยก็คือว่าในขณะที่อัลกุรอานวางตนเองบอกว่าเป็นภาษาอาหรับเพื่อจะให้เข้าใจให้รู้เลยในภาษาอาหรับนะตอบตอนแรกก่อนไม่ใช่ภาษามนุษย์แต่มนุษย์เข้าใจใช้คำนี้นะครับอัลกุรอานไม่ใช่ภาษามนุษย์แต่มนุษย์เข้าใจคือภาษาชั้นสูงมนุษย์เข้าใจเมื่อเข้าใจอธิบายเสร็จเรียบร้อยบอกเสร็จสับนะครับเป็นบาชีรด้วยเป็นนารีรด้วยเป็นผู้แจ้งข่าวดีด้วยแจ้งข่าวดีและในขณะเดียวกันเตือนว่าถ้าทำไม่ดีเจอแน่คนส่วนใหญ่ปฏิเสธใช่ไหมปฏิเสธแล้วแบบไม่รับฟังโอเคไม่รับฟังเนี่ยมันยังอาจจะสำหรับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเจ็บปวดมากเจ็บปวดเพราะอะไรพี่น้องลองนึกสภาพเราอย่าไปตั้งโจทย์ว่าสมมุติเราเป็นนบีเราตั้งโจทย์อย่างนี้ไม่ได้ให้เราสมมุติเป็นเรานะครับว่าเราเนี่ยเรามีภาระรับผิดชอบสักอย่างหนึ่งกับคนในครอบครัวเราก็ตามเราคิดว่าเราเป็นผู้นำครอบครัวเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราพูดเขาต้องฟังใช่ไหมครับใครก็ตามเราพูดเราหาริสกีมาใช่ไหมใช่เราหาริสกีมาเมื่อเราหาริสกีมาใครก็ตามใช้ริสกีจะเราด้วยอัตโนมัติต้องฟังถูกไหมครับหน้าที่ภายในสามีภรรยาก็เป็นอย่างนี้เอาถึงลูกก็แล้วกันเราเลี้ยงดูเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งโอเคเขาแต่งงานเขามีงานมีการทำแล้วก็สมมติแยกครอบครัวไปถ้ายังไม่แยกมันก็อยู่ภายในความรับผิดชอบของเราหน้าที่โดยปกติอยู่แล้วเราต้องเตือนถูกไหมครับและถ้าสมมุติเราเตือนลูกของเราและลูกเนี่ยทำหูทวนลมพี่น้องลองคิดดูสภาพเรื่องหูทวนลมก็พูดไปไม่ฟังสักอย่างพี่น้องจะรู้สึกไงจะปวดนะจะปวดไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองจะเจ็บปวดจากการหูทวนลมแต่สำหรับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนักกว่านั้นด้วยกับหน้าที่ด้วยกับสถานะซึ่งตัวของนบีสมบูรณ์แบบที่สุดทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างให้นบีไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนบีวางตนให้เข้ากับคนพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดทุกคนก็รู้ว่านบีดีที่สุดรู้ว่านบีไม่เคยโกหกเลยรู้ว่าท่านนบีพูดจำได้ประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับนบีบอกว่าถ้าสมมุติฉันพูดว่าหลังภูเขาเนี่ยมีศัตรูของพวกท่านรออยู่พวกท่านจะเชื่อไหมสมมุติทุกคนบอกเชื่อยังไงนบีพูดต้องเชื่อรวมหมายถึงมุชริกด้วยรวมหมายถึงผู้ตั้งภาคีด้วยเชื่อว่านบีจะพูดอะไรแล้วพี่น้องลองคิดว่านบีจะเจ็บปวดขนาดไหนหูทวนลมไม่ฟังทั้งนั้นพูดก็พูดไปยังนะครับนี่แค่ยังเป็นการเริ่มต้นตอบด้วยวะกอลูกุลูบุนาฟีอาคินนะตินมิมมาตะดูนาอิลัยฮิหัวใจของเรามันมีอาคินนะมีปอกหุ้มอยู่แล้วคำว่าปอกหุ้มไม่รับอะไรทั้งนั้นพูดก็พูดไปไม่รับอะไรทั้งนั้นไม่พร้อมจะรับอะไรจากสิ่งที่ท่านนั้นเชิญชวนพวกเราเจ็บไหมแค่สีหน้าท่าทางเมินเฉยไม่สนอกสนใจความรู้สึกรับผิดชอบของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีรู้ว่านบีรับหน้าที่มาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีต้องทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้แต่คำตอบของคนพวกนี้ก็คืออิอรอฟะอัรอดอิอรอฟก็คือเมินเฉยไม่สนอกสนใจทั้งสิ้นแล้วมันยังมีคำพูดอีกแล้วพี่น้องลองคิดดูถ้าลูกมาตอบเราอย่างเงี้ยด้วยคำพูดอย่างนี้เนี่ยพูดก็พูดไปไม่สนไม่ฟังสักอย่างพี่น้องจะทำอะไรกับลูกจุดก็ว่ากันไป
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่โอเคเจ็บปวดแล้วนะว่าพอพูดไปเดี๋ยวเขาพูดไปหัวใจปิดแล้วอากินนั้นเนี่ยคือมันมีปอกหุ้มไว้แล้วปิดเรียบร้อยไม่ฟังไม่รับฟังอะไรเท่านั้นวะฟีอาดานินาวะกรุนนะครับวัตรุนก็คือมีสิ่งอุดตันก็คือเหมือนกับเราใส่เสาเบาสมมติเรากำลังเตือนลูกอาจจะเป็นบางคนอาจจะเตือนด้วยความรู้สึกรุนแรงหน่อยเรียกว่าด่าแต่เราใช้คำว่าเตือนก็แล้วกันอย่ารุนแรงขนาดนั้นนะครับเวลาเตือนลูกอันนี้ต้องบอกด้วยเตือนลูกอย่าใช้คำด่าอย่าใช้คำรุนแรงสมมุติเราเตือนแบบรุนแรงลูกมันก็ใส่เสาเบาปิดนะครับเอาปิดประเภทที่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับปิดประเภทนั้นเนี่ยเหมือนกันเลยพอพูดถึงยุคนั้นวะฟีอาดานินาวะกรุนในหูของเราเนี่ยมันก็มีสิ่งอุดตันอยู่คือปิดไม่ฟังทั้งนั้นแค่นั้นยังไม่พอนะครับบอกต่อว่ามินไบนินาวะไบนิกาฮิญาบุนมันเหมือนมีม่านมากั้นระหว่างเรากับท่านคนคนนี้ไม่รู้จักนบีเหรอคำตอบรู้จักนบีดีในอ่านใช้คำว่าคนพวกนี้รู้จักนบีดียิ่งกว่ารู้จักบรรพบุรุษของตนเองซะอีกหมายความว่าไงหมายความว่ามันรู้จักดีวันสิ่งเดียวที่จะไม่ให้ดึงดูดให้คนพวกนี้เข้าใจอิสลามคืออะไรต้องหาเหมือนกับมีม่านมากั้นฉันไม่เห็นท่านแล้วนะครับดึงม่านมากั้นเลยแล้วบอกไม่รับฟังเท่านั้นเจ็บไหมยังสุดท้ายหนักกว่านั้นฟามัลอินนานาอามิลูนจะทำอะไรก็ทำไปนะครับอินนานาอามิลูนเราก็จะทำอย่างที่เราทำนั่นแหละนี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับนี่คือขั้นที่หนึ่งที่พูดเรื่องของการเผยแพร่ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจากการตอบกลับนะครับอันที่หนึ่งสิ่งที่ได้จากองค์การนี้ก็คือหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเผชิญกับการบีบคั้นการกดดันที่เจ็บปวดมากถ้ามันลองเกิดกับเราสักเรื่องหนึ่งมันจะเจ็บปวดขนาดนั้นแต่ด้วยกับสถานะด้วยกับหน้าที่ด้วยกับตำแหน่งด้วยกับภาระรับผิดชอบมันสูงส่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนองค์การกลางๆเขาจะบอกว่านบีตอบไงแต่ตรงนี้เอาเก็บไว้นี่ก่อนนะครับว่าคนพวกนี้นำเสนออย่างนี้เลยก็คือหูไม่ฟังสมมนบุกมนอมยุนฟองลายาจิโอจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นพี่น้องชาวทุกท่านถามว่าเราจะได้อะไรจากองค์การนี้คำตอบง่ายๆพี่น้องชาวทุกท่านเวลาพูดถึงเรื่ององค์การนั้นกุรอานไม่ว่าองค์การใดก็แล้วแต่พี่น้องอย่าทำตัวเหมือนพวกมุชริกอย่าทำตัวเหมือนผู้ตั้งภาคีโดยเด็ดขาดพี่น้องต้องเปิดใจรับฟังทั้งหมดหัวใจของพี่น้องจะไม่มีวันที่จะมีอากินนะก็คือปอกหุ้มหูของพี่น้องจะต้องมีมะกรุนที่จะต้องไม่มีซาวเบามาปิดที่หูและไม่ฟังอะไรทั้งนั้นใครก็ตามพูดถึงเรื่องอายะห์อัลกุรอานใครก็ตามพูดถึงเรื่ององค์การอัลกุรอานแต่ละส่วนแต่ละองค์การนั้นมีส่วนจะชี้นำเราได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเราท่านทั้งหลายต้องเปิดรับฟังเพราะฉะนั้นอัลกุรอานมีเพียง 6,000 กว่าเท่านั้นเองพี่น้อง 6,000 กว่าก็คือความสมบูรณ์แบบทั้งชีวิตอาเลมอุลามะสามารถอธิบายองค์การที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สอนเราก็ยังได้เลยเป็นองค์การที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แต่เป็นองค์การประวัติศาสตร์ที่เอามาแล้วสอนเราก็ยังได้เลยนั่นมันขึ้นอยู่กับอาเลมอุลามะในการอธิบายแต่ส่วนสำคัญที่สุดถ้านี่คือองค์การกะลามุลลอฮ์สิ่งที่ได้จากองค์การนี้ก็คืออย่างน้อยที่สุดเพื่อจะแสดงว่าพี่น้องนั้นยังเห็นตกใจนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่พี่น้องยังต้องการที่จะปฏิบัติตามแนวทางนี้อยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อได้ยินได้ฟังอัลกุรอานพี่น้องจะไม่มีตัวนี้โดยเด็ดขาดไม่ฟังฉันปิดฉันไม่รับอะไรทั้งนั้นฉันไม่รับข้อมูลอะไรทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ฉันต้องการก็คือให้มันมีจับมากั้นซะแล้วบทสรุปสุดท้ายพูดก็พูดไปจะทำสักอย่างสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมไม่ได้พี่น้องทุกท่านเรามาระวังอย่างหนึ่งนะครับในสังคมอิสลามนั้นเป็นสังคมที่มีลักษณะพิเศษเป็นสังคมที่เวลาผมได้ไปพูดคุยกับผู้นำศาสนาในแต่ละส่วนนั้นสิ่งหนึ่งเขาอยากให้เป็นเมื่อ2 วันที่แล้วก็มีการพูดคุยกับจิตแพทย์คนหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องว่าจะแก้ปัญหาโรคจิตหรือความหวาดระแวงอะไรในสังคมสิ่งหนึ่งที่ได้คำตอบก็คือว่าเวลาถ้าเราสามารถอธิบายอัลกุรอานได้สมบูรณ์แบบหัวใจของพี่น้องในการรับฟังสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้มันสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับมันอยู่ตรงที่ว่าพี่น้องต้องไม่ปิดผู้รู้จะต้องทำหน้าที่เปิดมันเมื่อเราไม่ปิดเราเปิดอยู่แล้วผู้รู้ก็ต้องรู้ว่าจะต้องใส่อะไรเข้าไปจะต้องนำเสนออะไรเข้าไปเมื่อได้ทำนั้นแน่นอนทุกคนจะได้ฮิดายะห์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วหน้ากัน
นั่นคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดที่จะอธิบายในวันนี้วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลัยซัยยิดนาวะนบียินาวะบีบินาวะรัสลีนาวะซุลินาเมาลานามุฮัมมัดأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المقربين أما بعد أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือภาระและคือความจำเป็นที่สุดสำหรับเราท่านทั้งหลายไม่ว่าเราท่านทั้งหลายจะมีความผิดซึ่งเป็นความผิดสะสมหรือเป็นความผิดที่เพิ่งกระทำหรือจะเป็นความผิดที่สมมุติจะมาในอนาคตแบบรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรก็ตามที่เป็นความผิดมันคือส่วนหนึ่งที่เราต้องสกัดมันออกไปก่อนต้องพยายามแก้ไขมันให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่งหน้าที่ของมุสลิมคนหนึ่งในดุนยาไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีลมหายใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้เรามีอวัยวะครบ32ส่วนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเอื้อประโยชน์ต่อเราอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเราท่านทั้งหลายต้องสร้างจุดแข็งให้กับตนเองคืออันที่หนึ่งอีหม่านที่มั่นคงเมื่อมีอีหม่านที่มั่นคงมันก็รู้ว่าจะต้องเดินไปยังไงและฝ่าฟันไปยังไงถ้าเจอการทดสอบอะไรก็รู้ได้ทันทีว่าจะต้องพึ่งหาใครเข้าหาใครนั่นเองเพราะนั้นส่วนนี้สำคัญที่สุดและอย่าคิดมากดุนยาก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับดีมั่งไม่ดีมั่งผมย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับใครดำเนินชีวิตจำไว้นะครับดุนยาดีมั่งไม่ดีมั่งถ้ามันมีแต่ดีอย่างเดียวเนี่ยมันโลกอาคิเราะห์เท่านั้นโลกอาคิเราะห์ไม่มีส่วนที่ไม่ดีดุนยามีทั้งดีและไม่ดีนี่คือดุนยานะครับดุนยามีขึ้นมีลงนี่คือความหมายของดุนยาคือโลกเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวทุกท่านตักวาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือว่าเมื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสในการที่จะให้พี่น้องมีชีวิตอยู่ในดุนยาในโลกนี้อีกกี่ปีก็แล้วแต่สำคัญที่สุดก็คือพาตัวเราให้รอดปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับคำว่ารอดปลอดภัยที่สุดก็คือระมัดระวังอย่าหลุดออกจากการเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดได้คำว่าผิดได้ไม่ใช่แนะนำให้ผิดได้หมายถึงขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ได้ไม่กลับไปทำสิ่งนั้นได้และก็ขอไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปแต่ก็ต้องระวังการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะมาแบบชนิดฉับพลันไม่ทันได้แก้ไขหรือแก้ไขแล้วไปทำต่อแล้วที่สุดอัลเลาะห์ปิดประตูแห่งการแก้ไขอันนี้จบเลยอันนี้น่ากลัวที่สุดนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านเรามีหน้าที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสังคมเราเป็นมนุษย์สังคมในเชิงอย่างนี้เรามีหน้าที่ในการบอกกันมีหน้าที่ในการแนะนำกันเราท่านทั้งหลายก็มีหน้าที่ในการรับฟังและพิจารณาอะไรก็ตามที่มันถูกต้องตามหลักการศาสนาเราก็มีหน้าที่ในการแก้ไขและปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องที่รักทุกท่านโลกก็ยังวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่มีอะไรที่พอจะฝ่าความร้อนของดุนยานี้ไปได้เลยไม่มีอะไรจะทำให้หัวใจของมุสลิมได้สงบนิ่งเลยนะครับเรื่องเกิดเร็วๆนี้พี่น้องคิดดูนะครับตอนเนี้ยที่บังคลาเทศใช่ไหมครับเมื่อ 2-3 วันที่แล้วมีอะไรที่เกิดเป็นเหมือนกับในทัศนะผมอาจจะไม่ใช่การทดสอบอย่างที่ผมบอกเวลาเราเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยมันมองได้2มุมทั้งการทดสอบและการลงโทษนะครับเราต้องมองเพื่อจะให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดแต่มันเกิดกับโลกมุสลิมมากมายเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้นสิ่งหนึ่งที่เราพอจับทางได้ก็คืออาลีมอุลามะทั้งในปัจจุบันในประเทศไทยเลยหรือแม้กระทั่งในทั่วโลกยังไม่ทำตัวเป็นอาลีมอุลามะที่น่าเคารพน่านับถือยังมัวแต่วุ่นอยู่กับประเด็นปัญหาคิลาฟียะห์ยังมัววุ่นอยู่กับประเด็นปัญหาความแตกต่างทางมัซฮับยังจ้องทำร้ายซึ่งกันและกันและถามว่าเมื่อมันเกิดขึ้นในส่วนตัวนี้มันมีทฤษฎีหนึ่งจากหะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมเรียกเป็นทฤษฎีจากหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดเป็นบิดาตัวนี้ไม่ใช่บิดาที่เขาชอบอธิบายกันใน 3-4 ช่องนะครับผมกำลังบอกไม่ใช่ตัวนั้นบิดาหมายถึงสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในศาสนาจริงๆแต่อาลีมอุลามะไม่เคยคิดจะแก้ไขมัน
ปล่อยให้การกดขี่ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยที่เกิดขึ้นกับมุสลิมไม่ว่ากดขี่ทางเศรษฐกิจกดขี่ทางการเงินกดขี่อะไรก็แล้วแต่มันคือการกดขี่แต่ยอมให้ปล่อยเมื่อนั้นคุณต้องรับผิดชอบนี่คือทฤษฎีที่1ต้องรับผิดชอบทฤษฎีที่2คนส่วนใหญ่กับคนส่วนน้อยระวังให้ดีๆถ้าคนส่วนใหญ่ยอมให้คนส่วนน้อยทำหรือในทางกลับกันก็ตามแล้วไม่คิดแก้ไขเมื่อผมย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าในสังคมนี้ถ้าเห็นผิดต้องบอกไม่ได้มาสะกิดผมมาสะกิดแล้วผมจะเตือนเองถ้าเขาไม่ยอมรับการเตือนนั้นก็มีอยู่2อย่างหลุดออกไปจากสังคมเสียต้องยอมรับการเตือนพี่น้องเตือนไม่ได้สะกิดผ่านผมแล้วผมจะเตือนเหตุผลเพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ดีต้องรับผิดชอบร่วมกันเราเคยในสังคมเคยเกิดเรื่องที่ไม่ดีไม่งามมาแล้วเพราะอะไรเพราะการรับผิดชอบร่วมกันนั่นเองพี่น้องอย่าคิดว่าใครทำผิดปล่อยให้เขาทำผิดอยู่อย่างนั้นเวลามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนี่คือทฤษฎีที่2ที่ผมอธิบายจากหะดีษของนบีทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันนี่คือสังคมมุสลิมพี่น้องที่รักทุกท่านเราไม่อาจปฏิเสธได้แต่ผมบอกว่าพอไม่ปฏิเสธเราก็ทำให้มันดีขึ้นก็เท่านั้นเองไม่ปฏิเสธก็ทำให้มันดีขึ้นเพราะเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำให้มันดีขึ้นช่วยกันนะครับเห็นดีก็บอกดีนะพี่น้องนะใครทำดีก็บอกทำดีไม่ใช่ใครทำดีก็ไปปิดไว้ว่าโอเคไม่ต้องให้รู้แต่ใครไม่ดีสะกิดเตือนได้เตือนบอกได้บอกนะครับบอกเบาๆก่อนนะครับบอกได้บอกถ้าบอกไม่ได้ก็ส่งมาทีละขั้นแล้วเตือนกันเป็นสังคมใหญ่ๆอย่างนี้ก็อินชาอัลลอฮ์แต่ทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องที่เราทุกท่านเราหนีออกจากสังคมมุสลิมไม่ได้เพราะเราคือส่วนหนึ่งของสังคมมุสลิมเรามีหน้าที่ต้องอยู่นั้นเดี๋ยวเราตายเขาต้องเอาเราลงหลุมเราลงหลุมเองไม่ได้พี่น้องจำไว้นะครับเราลงหลุมเองไม่ได้เขาปล่อยทิ้งไว้มันก็เน่าเหม็นเขาต้องเอาเราลงหลุมเราต้องช่วยกันก่อนนะครับเสริมการแก้ไขกันวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอินนัลลอฮฺวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยุฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะลิอัลฮุจญะตุบิลฮัสซันศอลาวาตุกะอะลัยฮิวะอะลาอาบาอิفي هذا السنة وفي كل سنة وخافض وقائد ونصر ودليل وعينا حتى تسلم ربك توعا وتمته فيها طويلا اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم من أموات بيننا وبينهم بالخيرات اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفار والمنافقين والصهيونيين ربنا تقبل دعاءنا ربنا اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله